สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นปริศนาที่น่าทึ่งที่สุดเรื่องหนึ่งในโลกวิทยุสื่อสารของเราเลยก็ว่าได้นั่นก็คือเรื่องของดวงอาทิตย์ครับใช่แล้วครับดวงดาวดวงเดียวกันนั่นแหละที่เป็นได้ทั้งสวรรค์และก็นรกให้กับคลื่นวิทยุของเราเคยนั่งหมุนหน้าปัดแล้วก็คิดกันเล่นๆไหมครับว่าไอ้เจ้าสัญญาณวิทยุที่เราส่งออกไปเนี่ยด้วยกำลังส่งต่ำๆจากเครื่องเล็กๆของเรามันไปถึงเพื่อนที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งได้ยังไงกันนะมันข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปไปได้ยังไงอะไรคือเบื้องหลังการเดินทางที่มันดูมหัศจรรย์ขนาดนี้คำตอบนี้อาจจะทำให้หลายคนคาดไม่ถึงเลยนะครับเพราะว่าตัวแปรที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันไม่ใช่สายอากาศราคาแพงๆหรือว่ากำลังส่งที่สูงปรี๊ดเลยครับแต่มันอยู่ไกลออกไปถึง150ล้านกิโลเมตรใช่แล้วครับดวงอาทิตย์ของเรานี่เองเอาล่ะครับเพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะเราต้องไปทำความรู้จักกับเวทีหลักที่ดวงอาทิตย์ใช้แสดงอิทธิฤทธิ์กันก่อนนั่นก็คือสิ่งที่เปรียบเสมือนกระจกยักษ์บนท้องฟ้าหรือในทางเทคนิคเราเรียกกันว่าชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ครับไอ้คำว่ากระจกยักษ์เนี่ยแหละครับคือคีย์เวิร์ดสำคัญเลยลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับชั้นไอโอโนสเฟียร์เนี่ยมันคือชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยอนุภาคไฟฟ้าหรือไอออนที่ถูกสร้างขึ้นมาจากรังสีของดวงอาทิตย์ล้วนๆเลยแล้วมันก็ทำหน้าที่เหมือนกระจกจริงๆครับคือสะท้อนคลื่นวิทยุของเราให้เด้งกลับลงมาที่พื้นโลกพูดได้ชัดๆก็คือถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ก็ไม่มีกระจกบานนี้แล้วการติดต่อสื่อสารข้ามทวีปก็คือจบเลยครับเป็นไปไม่ได้เลยแล้วเจ้ากระจกบานนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นแผ่นเรียบๆแผ่นเดียวนะครับมันมีชั้นของมันอยู่ชั้นที่สำคัญก็จะมีชั้นดีที่อยู่ล่างสุดอันนี้จะคอยดูดกลืนคลื่นความถี่ต่ำๆถัดขึ้นมาเป็นชั้น E สะท้อนคลื่นระยะกลางๆแต่ตัวจริงเสียงจริงพระเอกของเราเลยนะคือชั้น F ครับชั้นที่อยู่สูงสุดและเป็นหัวใจสำคัญของการติดต่อระยะไกลข้ามโลกหรือที่พวกเราเรียกกันติดปากว่า DX นั่นแหละครับโอเคเรามาดูด้านสวยงามกันก่อนดีกว่านะครับในเวลาที่ดวงอาทิตย์เขาอารมณ์ดีเนี่ยนะมันสามารถเนรมิตสภาวะที่แบบว่าเป็นสวรรค์ของนักวิทยุอย่างเราได้เลยทีเดียวเรื่องนี้อาจจะฟังดูขัดความรู้สึกนิดหนึ่งนะครับแต่เชื่อเถอะครับว่ายิ่งดวงอาทิตย์มันดูวุ่นวายหรือว่ามีกิจกรรมที่รุนแรงมากๆเนี่ยนะซึ่งเราจะเห็นได้จากจำนวนจุดบนดวงอาทิตย์หรือ sunspots ที่มันเยอะขึ้นนั่นกลับกลายเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับการสื่อสารด้วยคลื่นสั้นของเราซะงั้นกระบวนการมันเป็นแบบนี้ครับพอ solar activity สูงปุ๊บค่า SFI ก็จะสูงตามสิ่งที่เกิดขึ้นคือดวงอาทิตย์จะปล่อยรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ออกมามหาศาลเลยแล้วรังสี UV นี่แหละครับที่จะพุ่งตรงมาอัดประจุให้กับชั้น F ของเราทำให้มันหนาแน่นขึ้นแข็งแกร่งขึ้นผลลัพธ์ก็คือกระจกของเรามันอัปเกรดครับมันแข็งแรงพอที่จะสะท้อนคลื่นวิทยุที่มีความถี่สูงขึ้นไปอีกได้ปรากฏการณ์นี้เองครับที่ทำให้ค่าความถี่สูงสุดที่ใช้งานได้หรือที่เราเรียกกันว่า MUF เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นปรี๊ดเลยแล้วนี่แหละครับคือช่วงเวลาทองย่านความถี่สูงๆที่ปกติจะเงียบๆอย่าง15เมตร12เมตรหรือแม้แต่10เมตรเนี่ยโอ้โหเปิดกว้างเลยครับทำให้เราสามารถติดต่อข้ามโลกได้แบบสบายๆด้วยกำลังส่งนิดเดียวเท่านั้นเองแต่อย่างที่เขาว่ากันล่ะครับเหรียญมันมี2ด้านเสมอในเมื่อมีสวรรค์มันก็ต้องมีนรกนอกจากจะมอบของขวัญล้ำค่าให้เราได้ดวงอาทิตย์ก็สามารถสร้างฝันร้ายบนคลื่นความถี่ได้เหมือนกันครับโดยปรากฏการณ์อย่าง Solar Flash และ CMEs ที่จะเข้ามาปั่นป่วนชั้นบรรยากาศจนเละสัญญาณวิทยุดับสนิทแล้วการติดต่อสื่อสารระยะไกลก็กลายเป็นอดีตไปเลยเรามาทำความรู้จักกับอาวุธชนิดแรกของดวงอาทิตย์กันครับตัวนี้มาเร็วเคลมเร็วรุนแรงและฉับพลันที่สุดมันคือการลุกจ้าหรือ Solar Flare และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของมันก็คือความเร็วครับพลังงานจากการลุกจ้าเนี่ยมันเดินทางด้วยความเร็วแสงซึ่งหมายความว่ามันมาถึงโลกของเราในเวลาแค่8นาทีเท่านั้นครับแป๊บเดียวจริงๆพอรังสี X พลังงานสูงจากการลุกจ้าพุ่งชนชั้นบรรยากาศโลกปุ๊บนะมันจะเปลี่ยนโฉมหน้าของชั้นดีไปเลยครับจากที่แค่ดูดกลืนคลื่นความถี่ต่ำๆกลายเป็นว่ามันกลายสภาพเป็นเหมือนฟองน้ำยักษ์ที่คอยดูดกลืนพลังงานคลื่นวิทยุ HF ทุกย่านความถี่ที่พยายามจะทะลุผ่านขึ้นไปเลยครับผลก็คือดับสนิทหรือที่เราเรียกว่า radio blackout ในซีกโลกฝั่งที่หันหน้ารับแสงอาทิตย์อยู่นั่นเองอาวุธชิ้นที่2อันนี้มาแนวสุขุมนุ่มลึกครับเดินทางช้ากว่าแต่สร้างความโกลาหลได้ยาวนานกว่าเยอะนั่นก็คือการปลดปล่อยมวลโคโรนาหรือ CMEs เจ้านี้ไม่ใช่รังสีนะครับแต่มันเป็นกลุ่มก้อนของอนุภาคพลังงานสูงที่ถูกพ่นออกมาจากดวงอาทิตย์เลยมันเลยเดินทางช้ากว่ามากครับใช้เวลาประมาณ 1-3 วันกว่าจะลอยมาถึงโลกและเมื่อมันปะทะเข้ากับสนามแม่เหล็กโลกเมื่อไหร่
ก็จะเกิดเป็นพายุแม่เหล็กโลกหรือ geomagnetic storm ขึ้น พายุนี้มันจะเข้าไปเขย่าชั้น F ของเราอย่างรุนแรงเลยครับทำให้กระจกของเราอ่อนแอลงไม่เสถียรค่า MUF ที่เคยสูงก็จะดิ่งลงหวบหาบสัญญาณที่เคยรับได้ชัดๆก็จะอ่อนลงมากวูบไปวาบมาหรือที่เรียกว่า QSB หนักๆนั่นแหละครับเสียงก็จะเพี้ยนพร่าๆย่างความถี่สูงที่เคยคุยกันสนุกนี่คือปิดตายสนิทเลยครับเพื่อเห็นภาพชัดขึ้นสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับโซลาร์แฟลร์เนี่ยคือรังสี X เปรียบเหมือนหมัดตรงที่มาเร็วถึงตัวใน8นาทีเป้าหมายคือต่อยเข้าที่ชั้นดีทำให้เกิด blackout ทันทีส่วน CME เนี่ยคืออนุภาคมีประจุครับเหมือนพายุที่ค่อยๆเคลื่อนตัวมาใช้เวลาเดินทาง 1-3 วันแต่พอถึงแล้วก็ถล่มยาวๆเป้าหมายหลักของมันคือชั้น F ครับผมเห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดวงอาทิตย์มีบทบาท2ด้านที่มันชัดเจนมากๆกับการสื่อสารวิทยุของเรามันคือผู้สร้างและในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ทำลายได้เหมือนกันเขาเป็นคนที่มอบกระจกวิเศษบนท้องฟ้าให้เราได้ใช้สะท้อนคลื่นไปได้ทั่วโลกและก็เป็นคนเดียวกับที่สามารถทำให้ทุกอย่างเงียบสนิทลงได้ในพริบตาบางทีบทเรียนที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่การพยายามไปเอาชนะดวงอาทิตย์หรอกครับแต่เป็นการเรียนรู้ที่จะรับฟังและก็เต้นรำไปตามจังหวะของเขาให้ได้แล้วพบกันบนคลื่นความถี่ครับ73